สวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์ยั่งยืนมาจากโรงเรียนสามโคกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีตำแหน่งมือกลองครับสวัสดีครับผมนายวรเชษฐ์บุตรพลตำแหน่งกีตาร์ร้องนำครับสวัสดีครับผมนายเฉลิมเปลืองงานตำแหน่งกีตาร์โซโล่ครับสวัสดีครับผมนายวรปัตร ทงภาษาตำแหน่งมือคีย์บอร์ดสวัสดีครับผมนายธนนท์แสงเรืองตำแหน่งมือกีตาร์เบสครับสวัสดีครับผมนายธีรพัฒน์เมฆสุวรรณตำแหน่งโปรเทชั่นครับสวัสดีครับผมชื่อนายธนกร แสนทวีสุขครับผู้ควบคุมวงดนตรีลูกทุ่งสามโคกครับThank you.